สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Outclass TV ในช่วง Outclass TV News ซึ่งช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่จะมารีวิวเกี่ยวกับข่าวในวงการเกมไม่ว่าจะเป็นข่าวใหม่ข่าวเก่าข่าวเด่นข่าวดังข่าวไหนที่น่าสนใจเราจะมารีวิวให้ท่านได้รับทราบกันเลยครับซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Maxpayne เกมที่ถูกพัฒนาโดย Rockstar Game สามารถเล่นได้บนเครื่อง PC Xbox 360 และเครื่อง PlayStation 3 นะครับซึ่งจะจำหน่ายโดย everythingforyou.co.th เป็นผู้จำหน่ายเกม Maxpayne สำหรับเวอร์ชัน PC นะครับเกม Maxpayne นะเป็นเกมแอคชั่นจาก Rockstar Game เป็นเกมล่าสุดที่กล่าวถึง Maxpayne ตัวละครเอกที่มีอดีตไม่ค่อยดีนักนะและเปิดตัวไปเป็นบริการให้กับบริษัทเอกชนในบราซิลแต่ละนะลูกสาวของเจ้าของบริษัทถูกลักพาตัวไปโดยกลุ่มก่อการร้ายทำให้ Maxpayne ต้องช่วยเหลือและรักษาชีวิตกับเจ้าของบริษัทที่ถูกข่มขู่ในเวลาเดียวกันให้ได้เกมภาคนี้นะครับจะเน้นหนักไปทางด้านเนื้อเรื่องแบบเต็มปีทำให้ผู้เล่นติดตามในเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบได้อย่างน่าอัศจรรย์พร้อมกับมีสิ่งหักมุมชนิดที่คาดคิดไม่ได้กันเลยทีเดียวนั่นก็คือระบบคาสิโนกับตัวเกมที่ขั้นได้ชนิดที่ว่าเนียนมากนะครับการแอคชั่นของเกม Maxpayne นะจะถือว่ามีความขลังครับทางด้านความมันระห่ำสะใจเลือดกระฉุดกระชากกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะครับเพราะเวลาที่เราจะยิงไปที่ใบหน้าจะเต็มไปด้วยเลือดนะครับและจะมีการ large hit ยิงถล่มศัตรูให้ตัวพุ่นและระบบ bullet time ที่จะให้ตัวละครได้เวลาช้าลงเพื่อยิงศัตรูได้ง่ายขึ้นและเอี้ยวตัวยิงกราดถล่มศัตรูอย่างไรนะครับระบบ bullet time นะเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากในการผ่านเกมหากไม่ได้ใช้ความสามารถดังกล่าวจะทำให้เป็นอุปสรรคสำหรับการผ่านหลบกระสุนรักษาชีวิตอีกด้วยพร้อมกับเพิ่มความท้าทายกับศัตรูที่แห่เข้ามาเป็นจำนวนมากและมีความแข็งแกร่งแบบสุดขั้วเลยชุดเกราะที่จะต้องรัวกระสุนหลายนัดเข้าถล่มเพื่อกำจัดเป้าหมายครับนอกจากจะมีโหมดผู้เล่นคนเดียวแล้วยังมีโหมด Score Attack ที่เก็บคะแนนจากการยิงศัตรูในแต่ละด่านและโหมด New York Minute ที่ทำให้ผู้เล่นเคลียร์เกมได้นานด้วยเวลารวดเร็วที่สุดซึ่งโหมดดังกล่าวก็ทำเอาไว้เพื่อความสนุกและฆ่าเวลาได้ดีแถมยังได้รับคอนเทนต์พิเศษบรรจุในโหมดมัลติเพลเยอร์ขณะเดียวกันเกมภาคนี้ยังมีโหมดมัลติเพลเยอร์แบบมากมายนับไม่ถ้วนทำให้ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นได้อย่างจุใจกันเลยทีเดียวนะครับเกม Maxpayne นะครับใช้เวลาเล่น 14-16 ชั่วโมงเนื้อเรื่องและเกมมีความเต็มอิ่มสื่อถึงความดิบเถื่อนของผู้ก่อการร้ายคุ้มค่ากับการรอคอยและติดตามเนื้อเรื่องเรากับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีรางวัลออสการ์5304นะฮะด้านกราฟิกเกมมีการพัฒนาอย่างเสมือนจริงแต่ระบบมัลติเพลเยอร์มีโหมดเกมมากมายจึงทำให้ต้องใช้เนื้อที่สำหรับฮาร์ดดิสก์ราว30 จิกะไบต์กันเลยทีเดียวนะครับและเอฟเฟกต์ของเกมนี้จะมีการเสริมเข้ามามากมายอาจจะมีบางฉากที่ทำให้เวียนหัวบ้างแต่ก็เป็นการสื่อถึงอารมณ์ของตัวละครและกิริยาของตัวเอกได้ดีนะครับโดยรวมเกม Maxpayne นั้นเหมาะสำหรับแฟนเกมตัวยงและผู้ที่ชื่นชอบแนวแอคชั่นเลือดกระฉุดกระชากกระชุ่มกระชวยระห่ำดุเดือดเลือดพล่านและเป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะที่ชั่วโมงนี้นะต้องรีบวิ่งแจ้นไปหยิบตังควักกระเป๋าตังวางแปะเจี๊ยแล้วก็ควักเกมกลับมาตั้งโชว์บนหิ้งนะไม่ต้องโหลดติดตั้งอะไรทั้งนั้นนะเอามานั่งดูอย่างเดียวไม่ใช่นะก็เอามาติดตั้งแล้วก็เล่นกันให้มันหนำใจกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกม Maxpayne ครับอย่าลืมไปหามาซื้อนะครับสนับสนุนของแท้ด้วยล่ะว้าฮ่าสำหรับนี้รายการ Outclass TV ก็ขอลาไปก่อนครับหากมีเรื่องไหนน่าสนใจเราจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับครับขอบคุณConsolation prize for having my assault on the free bar cut short. The spoils of a desperate man. I'd woken up with a headache and it was only getting worse. Gameplay is simple, elegant, and consistently satisfying. Once you've mastered Max's signature moves, bullet time and shoot dodge, you'll be orchestrating elaborate shootouts on the move. It's a little frustrating that situations can't be tackled in alternate ways. At certain points in the game, Max is given a silenced weapon, but it's not long before all hell's breaking loose. The game really only lets you play it on its own terms. All-out carnage. The single-player story lasts around 10 to 12 hours, but Maxpayne 3 has a variety of arcade modes, from score challenges to speedruns, to keep you busy once you finish the main story. But it's the multiplayer that's the real surprise. It's chaotic fun. Gang Wars in particular attempts something rather ambitious, trying to weave narrative into what is usually a player-determined mode. You'll play 4 rounds, with different objectives that alter depending on what happens in each of them. This racks up a point advantage going into the 5th and final round, which always takes the form of an all-out deathmatch. It's not entirely successful, you're not left with enduring memories of these vignettes, but it doesn't really matter since the gameplay itself is relentless fun. That didn't mean much. There was always something rotten in the air. There are plenty of games which are celebrated for their innovative gameplay but lack a real story or a sense of character. Maxpayne 3 is a different proposition. The gameplay is simple yet satisfying, but it's entirely in the service of a strongly authored narrative.
Players aren't at the liberty to explore, and some might find this unnecessarily controlling, but in return for your freedom, you're rewarded with a mature, darkly engrossing piece of genre fiction. For all things Max Payne, head over to IGN.com.